กว้างสุดแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้ช่วงนี้กว้างอ่ะกว้างมากมีความกว้างนี่นะคะคลองเรารักคลองแสนแสบหัวใจหายไปไหนเนี่ยรอไปเลยคลองแสนแสบตรงนี้คือกว้างสุดแล้วล่ะคิดว่านะใช่ไหมทางเนี้ยย้อนเลยจะถึงนี่ยาวใช่ไหมทางเขียวใช่ด้วยอยากนี่เลยค่ะกว้างขึ้นยาวเป็นสูงนะคะป้องกันไว้จากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะป้องกันรังสีนะคะแล้วก็ทำให้เราไม่ผิวไม่ไหม้นะคะลำใหญ่จังอะไรโอ้เรือมาทุกคนวันนี้มีเรือวิ่งอ่ะไม่ใช่เรือก็มีซ่อมเลยอ๋อเหรอเรือซ่อมเฉยถอยหลังเลยล่ะฮะถอยหลังมาด้วยว้าวนี่เขาถอยเรือเนี่ยประมาณกี่รอบพี่ดิวเหมือนรถกัดซอยแคบๆจับแบบนะมีความเก่งกาจมากเหมือนรถยนต์มากัดซอยแคบขนาดที่กว้างแล้วยังชนเลยไม่ใช่ก็เรือยาวมากไม่ใช่ว่าเหยียบไปขึ้น